ที่เกิดแห่งอุปธิข้าแต่พระผู้มีพระภาคถึงเวลาที่จะทรงแสดงเรื่องนี้แล้วข้าแต่พระสุคตถึงเวลาที่จะทรงแสดงเรื่องนี้แล้วพระองค์ตรัสการพิจารณาปัจจัยภายในข้อใดภิกขุทั้งหลายฟังการพิจารณาปัจจัยภายในข้อนั้นจากพระองค์แล้วจักทรงจำไว้ดังนี้ภิกขุทั้งหลายภิกขุในธรรมวินัยนี้เมื่อพิจารณาย่อมพิจารณาซึ่งปัจจัยภายในว่าชราและมรณะนี้ใดเป็นทุกข์มิใช่น้อยนานาประการเกิดขึ้นในโลกชราและมรณะที่เป็นทุกข์นี้มีอะไรเป็นเหตุมีอะไรเป็นที่ตั้งขึ้นมีอะไรเป็นกำเนิดมีอะไรเป็นแดนเกิดเมื่ออะไรมีชราและมรณะจึงมีเมื่อเธอพิจารณาอยู่ย่อมรู้ได้อย่างนี้ว่าชราและมรณะนี้ใดเป็นทุกข์มิใช่น้อยนานาประการเกิดขึ้นในโลกชราและมรณะที่เป็นทุกข์นี้มีอุปธิเป็นเหตุมีอุปธิเป็นกำเนิดมีอุปธิเป็นแดนเกิดเมื่ออุปธิมีชราและมรณะจึงมีเมื่ออุปธิไม่มีชราและมรณะก็ไม่มีเธอย่อมรู้ชัดซึ่งชราและมรณะย่อมรู้ชัดซึ่งความเกิดแห่งชราและมรณะย่อมรู้ชัดซึ่งความดับแห่งชราและมรณะและย่อมรู้ชัดซึ่งข้อปฏิบัติอันสมควรให้ถึงความดับแห่งชราและมรณะและเธอผู้ปฏิบัติอย่างนั้นชื่อว่าเป็นผู้ประพฤติตามธรรมภิกขุทั้งหลายเราเรียกภิกขุนี้ว่าเป็นผู้ปฏิบัติเพื่อความสิ้นทุกข์เพื่อความดับไปแห่งชราและมรณะโดยชอบทุกประการอีกประการหนึ่งภิกขุเมื่อพิจารณาย่อมพิจารณาซึ่งปัจจัยภายในว่าก็อุปธิอันนี้มีอะไรเป็นเหตุมีอะไรเป็นที่ตั้งขึ้นมีอะไรเป็นกำเนิดมีอะไรเป็นแดนเกิดเมื่ออะไรมีอุปธิจึงมีเมื่ออะไรไม่มีอุปธิจึงไม่มีเมื่อเธอพิจารณาอยู่ย่อมรู้ได้อย่างนี้ว่าอุปธิมีตัณหาเป็นเหตุมีตัณหาเป็นที่ตั้งขึ้นมีตัณหาเป็นกำเนิดมีตัณหาเป็นแดนเกิดเมื่อตัณหามีอุปธิจึงมีเมื่อตัณหาไม่มีอุปธิก็ไม่มีเธอย่อมทราบชัดซึ่งอุปธิย่อมทราบชัดซึ่งเหตุเกิดแห่งอุปธิย่อมทราบชัดซึ่งความดับแห่งอุปธิย่อมทราบชัดซึ่งข้อปฏิบัติอันสมควรให้ถึงความดับแห่งอุปธิและเธอผู้ปฏิบัติอย่างนั้นชื่อว่าเป็นผู้ประพฤติตามธรรมภิกขุทั้งหลายเราเรียกภิกขุนี้ว่าเป็นผู้ปฏิบัติเพื่อความสิ้นทุกข์เพื่อความดับไปแห่งอุปธิโดยชอบทุกประการอีกประการหนึ่งภิกขุเมื่อพิจารณาย่อมพิจารณาซึ่งปัจจัยภายในว่าก็ตัณหานี้เมื่อเกิดขึ้นย่อมเกิดขึ้นในที่ไหนเมื่อตั้งอยู่ย่อมตั้งอยู่ในที่ไหนเมื่อเธอพิจารณาอยู่ย่อมรู้อย่างนี้ว่าที่ใดแลเป็นที่รักที่ยินดีในโลกตัณหานั้นเมื่อเกิดขึ้นย่อมเกิดขึ้นในที่นั้นเมื่อตั้งอยู่ย่อมตั้งอยู่ในที่นั้นก็อะไรเล่าเป็นที่รักที่ยินดีในโลกตาเป็นที่รักที่ยินดีในโลกตัณหานั้นเมื่อเกิดขึ้นย่อมเกิดขึ้นในที่นั้นเมื่อตั้งอยู่ย่อมตั้งอยู่ในที่นั้นรูปทั้งหลายเป็นที่รักที่ยินดีในโลกตัณหานั้นเมื่อเกิดขึ้นย่อมเกิดขึ้นในที่นั้นเมื่อตั้งอยู่ย่อมตั้งอยู่ในที่นั้นจักขุวิญญาณเป็นที่รักที่ยินดีในโลกตัณหานั้นเมื่อเกิดขึ้นย่อมเกิดขึ้นในที่นั้นเมื่อตั้งอยู่ย่อมตั้งอยู่ในที่นั้นจักขุสัมผัสเป็นที่รักที่ยินดีในโลกตัณหานั้นเมื่อเกิดขึ้นย่อมเกิดขึ้นในที่นั้นเมื่อตั้งอยู่ย่อมตั้งอยู่ในที่นั้นจักขุสัมผัสสชาเวทนาเป็นที่รักที่ยินดีในโลกตัณหานั้นเมื่อเกิดขึ้นย่อมเกิดขึ้นในที่นั้นเมื่อตั้งอยู่ย่อมตั้งอยู่ในที่นั้นรูปสัญญาเป็นที่รักที่ยินดีในโลกตัณหานั้นเมื่อเกิดขึ้นย่อมเกิดขึ้นในที่นั้นเมื่อตั้งอยู่ย่อมตั้งอยู่ในที่นั้นรูปสัญเจตนาเป็นที่รักที่ยินดีในโลกตัณหานั้นเมื่อเกิดขึ้นย่อมเกิดขึ้นในที่นั้นเมื่อตั้งอยู่ย่อมตั้งอยู่ในที่นั้น
รูปตัณหาเป็นที่รักที่ยินดีในโลกตัณหานั้นเมื่อเกิดขึ้นย่อมเกิดขึ้นในที่นั้นเมื่อตั้งอยู่ย่อมตั้งอยู่ในที่นั้นรูปวิตกเป็นที่รักที่ยินดีในโลกตัณหานั้นเมื่อเกิดขึ้นย่อมเกิดขึ้นในที่นั้นเมื่อตั้งอยู่ย่อมตั้งอยู่ในที่นั้นรูปวิจารเป็นที่รักที่ยินดีในโลกตัณหานั้นเมื่อเกิดขึ้นย่อมเกิดขึ้นในที่นั้นเมื่อตั้งอยู่ย่อมตั้งอยู่ในที่นั้นแต่ละอย่างทุกอย่างเป็นที่รักที่ยินดีในโลกตัณหานั้นเมื่อเกิดขึ้นย่อมเกิดขึ้นในที่นั้นเมื่อตั้งอยู่ย่อมตั้งอยู่ในที่นั้นหูเป็นที่รักที่ยินดีในโลกตัณหานั้นเมื่อเกิดขึ้นย่อมเกิดขึ้นในที่นั้นเมื่อตั้งอยู่ย่อมตั้งอยู่ในที่นั้นเสียงทั้งหลายเป็นที่รักที่ยินดีในโลกตัณหานั้นเมื่อเกิดขึ้นย่อมเกิดขึ้นในที่นั้นเมื่อตั้งอยู่ย่อมตั้งอยู่ในที่นั้นโสตวิญญาณเป็นที่รักที่ยินดีในโลกตัณหานั้นเมื่อเกิดขึ้นย่อมเกิดขึ้นในที่นั้นเมื่อตั้งอยู่ย่อมตั้งอยู่ในที่นั้นโสตสัมผัสเป็นที่รักที่ยินดีในโลกตัณหานั้นเมื่อเกิดขึ้นย่อมเกิดขึ้นในที่นั้นเมื่อตั้งอยู่ย่อมตั้งอยู่ในที่นั้นโสตสัมผัสสชาเวทนาเป็นที่รักที่ยินดีในโลกตัณหานั้นเมื่อเกิดขึ้นย่อมเกิดขึ้นในที่นั้นเมื่อตั้งอยู่ย่อมตั้งอยู่ในที่นั้นสัทธสัญญาเป็นที่รักที่ยินดีในโลกตัณหานั้นเมื่อเกิดขึ้นย่อมเกิดขึ้นในที่นั้นเมื่อตั้งอยู่ย่อมตั้งอยู่ในที่นั้นสัทธสัญเจตนาเป็นที่รักที่ยินดีในโลกตัณหานั้นเมื่อเกิดขึ้นย่อมเกิดขึ้นในที่นั้นเมื่อตั้งอยู่ย่อมตั้งอยู่ในที่นั้นสัทธตัณหาเป็นที่รักที่ยินดีในโลกตัณหานั้นเมื่อเกิดขึ้นย่อมเกิดขึ้นในที่นั้นเมื่อตั้งอยู่ย่อมตั้งอยู่ในที่นั้นสัทธวิตกเป็นที่รักที่ยินดีในโลกตัณหานั้นเมื่อเกิดขึ้นย่อมเกิดขึ้นในที่นั้นเมื่อตั้งอยู่ย่อมตั้งอยู่ในที่นั้นสัทธวิจารเป็นที่รักที่ยินดีในโลกตัณหานั้นเมื่อเกิดขึ้นย่อมเกิดขึ้นในที่นั้นเมื่อตั้งอยู่ย่อมตั้งอยู่ในที่นั้นแต่ละอย่างทุกอย่างเป็นที่รักที่ยินดีในโลกตัณหานั้นเมื่อเกิดขึ้นย่อมเกิดขึ้นในที่นั้นเมื่อตั้งอยู่ย่อมตั้งอยู่ในที่นั้นจมูกเป็นที่รักที่ยินดีในโลกตัณหานั้นเมื่อเกิดขึ้นย่อมเกิดขึ้นในที่นั้นเมื่อตั้งอยู่ย่อมตั้งอยู่ในที่นั้นกลิ่นทั้งหลายเป็นที่รักที่ยินดีในโลกตัณหานั้นเมื่อเกิดขึ้นย่อมเกิดขึ้นในที่นั้นเมื่อตั้งอยู่ย่อมตั้งอยู่ในที่นั้นฆานวิญญาณเป็นที่รักที่ยินดีในโลกตัณหานั้นเมื่อเกิดขึ้นย่อมเกิดขึ้นในที่นั้นเมื่อตั้งอยู่ย่อมตั้งอยู่ในที่นั้นฆานสัมผัสเป็นที่รักที่ยินดีในโลกตัณหานั้นเมื่อเกิดขึ้นย่อมเกิดขึ้นในที่นั้นเมื่อตั้งอยู่ย่อมตั้งอยู่ในที่นั้นฆานสัมผัสสชาเวทนาเป็นที่รักที่ยินดีในโลกตัณหานั้นเมื่อเกิดขึ้นย่อมเกิดขึ้นในที่นั้นเมื่อตั้งอยู่ย่อมตั้งอยู่ในที่นั้นคันธสัญญาเป็นที่รักที่ยินดีในโลกตัณหานั้นเมื่อเกิดขึ้นย่อมเกิดขึ้นในที่นั้นเมื่อตั้งอยู่ย่อมตั้งอยู่ในที่นั้นคันธสัญเจตนาเป็นที่รักที่ยินดีในโลกตัณหานั้นเมื่อเกิดขึ้นย่อมเกิดขึ้นในที่นั้นเมื่อตั้งอยู่ย่อมตั้งอยู่ในที่นั้นคันธตัณหาเป็นที่รักที่ยินดีในโลกตัณหานั้นเมื่อเกิดขึ้นย่อมเกิดขึ้นในที่นั้นเมื่อตั้งอยู่ย่อมตั้งอยู่ในที่นั้นคันธวิตกเป็นที่รักที่ยินดีในโลกตัณหานั้นเมื่อเกิดขึ้นย่อมเกิดขึ้นในที่นั้นเมื่อตั้งอยู่ย่อมตั้งอยู่ในที่นั้นคันธวิจารเป็นที่รักที่ยินดีในโลกตัณหานั้นเมื่อเกิดขึ้นย่อมเกิดขึ้นในที่นั้นเมื่อตั้งอยู่ย่อมตั้งอยู่ในที่นั้นลิ้นเป็นที่รักที่ยินดีในโลก
ตัณหานั้นเมื่อเกิดขึ้นย่อมเกิดขึ้นในที่นั้นเมื่อตั้งอยู่ย่อมตั้งอยู่ในที่นั้นรสทั้งหลายเป็นที่รักที่ยินดีในโลกตัณหานั้นเมื่อเกิดขึ้นย่อมเกิดขึ้นในที่นั้นเมื่อตั้งอยู่ย่อมตั้งอยู่ในที่นั้นชิวหาวิญญาณเป็นที่รักที่ยินดีในโลกตัณหานั้นเมื่อเกิดขึ้นย่อมเกิดขึ้นในที่นั้นเมื่อตั้งอยู่ย่อมตั้งอยู่ในที่นั้นชิวหาสัมผัสเป็นที่รักที่ยินดีในโลกตัณหานั้นเมื่อเกิดขึ้นย่อมเกิดขึ้นในที่นั้นเมื่อตั้งอยู่ย่อมตั้งอยู่ในที่นั้นชิวหาสัมผัสสชาเวทนาเป็นที่รักที่ยินดีในโลกตัณหานั้นเมื่อเกิดขึ้นย่อมเกิดขึ้นในที่นั้นเมื่อตั้งอยู่ย่อมตั้งอยู่ในที่นั้นรสสัญญาเป็นที่รักที่ยินดีในโลกตัณหานั้นเมื่อเกิดขึ้นย่อมเกิดขึ้นในที่นั้นเมื่อตั้งอยู่ย่อมตั้งอยู่ในที่นั้นรสสัญเจตนาเป็นที่รักที่ยินดีในโลกตัณหานั้นเมื่อเกิดขึ้นย่อมเกิดขึ้นในที่นั้นเมื่อตั้งอยู่ย่อมตั้งอยู่ในที่นั้นรสตัณหาเป็นที่รักที่ยินดีในโลกตัณหานั้นเมื่อเกิดขึ้นย่อมเกิดขึ้นในที่นั้นเมื่อตั้งอยู่ย่อมตั้งอยู่ในที่นั้นรสวิตกเป็นที่รักที่ยินดีในโลกตัณหานั้นเมื่อเกิดขึ้นย่อมเกิดขึ้นในที่นั้นเมื่อตั้งอยู่ย่อมตั้งอยู่ในที่นั้นรสวิจารเป็นที่รักที่ยินดีในโลกตัณหานั้นเมื่อเกิดขึ้นย่อมเกิดขึ้นในที่นั้นเมื่อตั้งอยู่ย่อมตั้งอยู่ในที่นั้นแต่ละอย่างทุกอย่างเป็นที่รักที่ยินดีในโลกตัณหานั้นเมื่อเกิดขึ้นย่อมเกิดขึ้นในที่นั้นเมื่อตั้งอยู่ย่อมตั้งอยู่ในที่นั้นกายเป็นที่รักที่ยินดีในโลกตัณหานั้นเมื่อเกิดขึ้นย่อมเกิดขึ้นในที่นั้นเมื่อตั้งอยู่ย่อมตั้งอยู่ในที่นั้นโผฏฐัพพะทั้งหลายเป็นที่รักที่ยินดีในโลกตัณหานั้นเมื่อเกิดขึ้นย่อมเกิดขึ้นในที่นั้นเมื่อตั้งอยู่ย่อมตั้งอยู่ในที่นั้นกายวิญญาณเป็นที่รักที่ยินดีในโลกตัณหานั้นเมื่อเกิดขึ้นย่อมเกิดขึ้นในที่นั้นเมื่อตั้งอยู่ย่อมตั้งอยู่ในที่นั้นกายสัมผัสเป็นที่รักที่ยินดีในโลกตัณหานั้นเมื่อเกิดขึ้นย่อมเกิดขึ้นในที่นั้นเมื่อตั้งอยู่ย่อมตั้งอยู่ในที่นั้นกายสัมผัสสชาเวทนาเป็นที่รักที่ยินดีในโลกตัณหานั้นเมื่อเกิดขึ้นย่อมเกิดขึ้นในที่นั้นเมื่อตั้งอยู่ย่อมตั้งอยู่ในที่นั้นโผฏฐัพพสัญญาเป็นที่รักที่ยินดีในโลกตัณหานั้นเมื่อเกิดขึ้นย่อมเกิดขึ้นในที่นั้นเมื่อตั้งอยู่ย่อมตั้งอยู่ในที่นั้นโผฏฐัพพสัญเจตนาเป็นที่รักที่ยินดีในโลกตัณหานั้นเมื่อเกิดขึ้นย่อมเกิดขึ้นในที่นั้นเมื่อตั้งอยู่ย่อมตั้งอยู่ในที่นั้นโผฏฐัพพตัณหาเป็นที่รักที่ยินดีในโลกตัณหานั้นเมื่อเกิดขึ้นย่อมเกิดขึ้นในที่นั้นเมื่อตั้งอยู่ย่อมตั้งอยู่ในที่นั้นโผฏฐัพพวิตกเป็นที่รักที่ยินดีในโลกตัณหานั้นเมื่อเกิดขึ้นย่อมเกิดขึ้นในที่นั้นเมื่อตั้งอยู่ย่อมตั้งอยู่ในที่นั้นโผฏฐัพพวิจารเป็นที่รักที่ยินดีในโลกตัณหานั้นเมื่อเกิดขึ้นย่อมเกิดขึ้นในที่นั้นเมื่อตั้งอยู่ย่อมตั้งอยู่ในที่นั้นแต่ละอย่างทุกอย่างเป็นที่รักที่ยินดีในโลกตัณหานั้นเมื่อเกิดขึ้นย่อมเกิดขึ้นในที่นั้นเมื่อตั้งอยู่ย่อมตั้งอยู่ในที่นั้นใจเป็นที่รักที่ยินดีในโลกตัณหานั้นเมื่อเกิดขึ้นย่อมเกิดขึ้นในที่นั้นเมื่อตั้งอยู่ย่อมตั้งอยู่ในที่นั้นธรรมทั้งหลายเป็นที่รักที่ยินดีในโลกตัณหานั้นเมื่อเกิดขึ้นย่อมเกิดขึ้นในที่นั้นเมื่อตั้งอยู่ย่อมตั้งอยู่ในที่นั้นมโนวิญญาณเป็นที่รักที่ยินดีในโลกตัณหานั้นเมื่อเกิดขึ้นย่อมเกิดขึ้นในที่นั้นเมื่อตั้งอยู่ย่อมตั้งอยู่ในที่นั้นมโนสัมผัสเป็นที่รักที่ยินดีในโลกตัณหานั้นเมื่อเกิดขึ้น
ย่อมเกิดขึ้นในที่นั้นเมื่อตั้งอยู่ย่อมตั้งอยู่ในที่นั้นมโนสัมผัสสชาเวทนาเป็นที่รักที่ยินดีในโลกตัณหานั้นเมื่อเกิดขึ้นย่อมเกิดขึ้นในที่นั้นเมื่อตั้งอยู่ย่อมตั้งอยู่ในที่นั้นธรรมสัญญาเป็นที่รักที่ยินดีในโลกตัณหานั้นเมื่อเกิดขึ้นย่อมเกิดขึ้นในที่นั้นเมื่อตั้งอยู่ย่อมตั้งอยู่ในที่นั้นธรรมสัญเจตนาเป็นที่รักที่ยินดีในโลกตัณหานั้นเมื่อเกิดขึ้นย่อมเกิดขึ้นในที่นั้นเมื่อตั้งอยู่ย่อมตั้งอยู่ในที่นั้นธรรมตัณหาเป็นที่รักที่ยินดีในโลกตัณหานั้นเมื่อเกิดขึ้นย่อมเกิดขึ้นในที่นั้นเมื่อตั้งอยู่ย่อมตั้งอยู่ในที่นั้นธรรมวิตกเป็นที่รักที่ยินดีในโลกตัณหานั้นเมื่อเกิดขึ้นย่อมเกิดขึ้นในที่นั้นเมื่อตั้งอยู่ย่อมตั้งอยู่ในที่นั้นธรรมวิจารเป็นที่รักที่ยินดีในโลกตัณหานั้นเมื่อเกิดขึ้นย่อมเกิดขึ้นในที่นั้นเมื่อตั้งอยู่ย่อมตั้งอยู่ในที่นั้นแต่ละอย่างทุกอย่างเป็นที่รักที่ยินดีในโลกตัณหานั้นเมื่อเกิดขึ้นย่อมเกิดขึ้นในที่นั้นเมื่อตั้งอยู่ย่อมตั้งอยู่ในที่นั้นภิกขุทั้งหลายสมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดเหล่าหนึ่งในอดีตการได้เห็นอารมณ์อันเป็นที่รักที่ยินดีในโลกนั้นโดยความเป็นของเที่ยงโดยความเป็นสุขโดยความเป็นตัวตนโดยความเป็นของไม่มีโรคโดยความเป็นของเกษมสมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้นชื่อว่าทำตัณหาให้เจริญขึ้นสมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดทำตัณหาให้เจริญขึ้นแล้วสมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้นชื่อว่าทำอุปธิให้เจริญขึ้นสมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดทำอุปธิให้เจริญขึ้นแล้วสมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้นชื่อว่าทำทุกข์ให้เจริญขึ้นสมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดทำทุกข์ให้เจริญขึ้นแล้วสมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้นชื่อว่าไม่พ้นจากชาติชรามรณะโสกะปริเทวะทุกขโทมนัสอุปายาสะเรากล่าวว่าเขาไม่พ้นแล้วจากทุกข์ได้เลยภิกขุทั้งหลายสมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดเหล่าหนึ่งในอนาคตการจักเห็นอารมณ์อันเป็นที่รักที่ยินดีในโลกนั้นโดยความเป็นของเที่ยงโดยความเป็นสุขโดยความเป็นตัวตนโดยความเป็นของไม่มีโรคโดยความเป็นของเกษมสมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้นชื่อว่าจักทำตัณหาให้เจริญขึ้นสมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดจักทำตัณหาให้เจริญขึ้นสมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้นชื่อว่าจักทำอุปธิให้เจริญขึ้นสมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดจักทำอุปธิให้เจริญขึ้นสมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้นชื่อว่าจักทำทุกข์ให้เจริญขึ้นสมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดจักทำทุกข์ให้เจริญขึ้นสมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้นชื่อว่าจักไม่พ้นไปจากชาติชรามรณะโสกะปริเทวะทุกขโทมนัสอุปายาสะเรากล่าวว่าเขาจักไม่พ้นไปจากทุกข์ได้เลยภิกขุทั้งหลายสมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดเหล่าหนึ่งในปัจจุบันนี้เห็นอารมณ์อันเป็นที่รักที่ยินดีในโลกนั้นโดยความเป็นของเที่ยงโดยความเป็นสุขโดยความเป็นตัวตนโดยความเป็นของไม่มีโรคโดยความเป็นของเกษมสมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้นชื่อว่าย่อมทำตัณหาให้เจริญขึ้นสมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดทำตัณหาให้เจริญขึ้นสมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้นชื่อว่าย่อมทำอุปธิให้เจริญขึ้นสมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดทำอุปธิให้เจริญขึ้นสมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้นชื่อว่าย่อมทำทุกข์ให้เจริญขึ้นสมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดทำทุกข์ให้เจริญขึ้นสมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้นย่อมไม่พ้นไปจากชาติชรามรณะโสกะปริเทวะทุกขโทมนัสอุปายาสะเรากล่าวว่าเขาย่อมไม่พ้นไปจากทุกข์ได้เลยดังนี้ภิกขุทั้งหลายเปรียบเหมือนถ้วยน้ำสำริดที่มีเครื่องดื่มใส่อยู่อันถึงพร้อมด้วยสีกลิ่นและรสแต่ว่าเจือด้วยยาพิษทันใดนั้นมีบุรุษเดินฝ่าความร้อนอบอ้าวเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้ามาระหายน้ำคนทั้งหลายจึงได้พูดกับบุรุษผู้นั้นว่า
ท่านผู้เจริญถ้วยน้ำสำริดที่มีเครื่องดื่มใส่อยู่นี้ถึงพร้อมด้วยสีกลิ่นและรสสำหรับท่านแต่ว่าเจือด้วยยาพิษถ้าท่านประสงค์ก็จงดื่มเถิดเพราะว่าขณะที่ท่านดื่มก็จักซาบซ่านด้วยสีบ้างกลิ่นบ้างรสบ้างแต่ครั้นดื่มเข้าไปแล้วตัวท่านจะถึงความตายหรือถึงทุกข์แทบตายด้วยเพราะการดื่มนั้นดังนี้บุรุษนั้นผลุนผลันไม่พิจารณารีบดื่มเข้าไปไม่บ้วนทิ้งเลยเขาก็พึงถึงความตายหรือถึงทุกข์แทบตายด้วยเพราะการดื่มน้ำนั้นทันทีฉันนั้นก็เหมือนกันภิกขุทั้งหลายสมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดเหล่าหนึ่งในอดีตการได้เห็นอารมณ์อันเป็นที่รักที่ยินดีในโลกนั้นโดยความเป็นของไม่เที่ยงโดยความเป็นทุกข์โดยความเป็นสภาพมิใช่ตัวตนโดยความเป็นโรคโดยความเป็นภัยแล้วสมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้นชื่อว่าละตัณหาได้แล้วสมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดละตัณหาได้แล้วสมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้นชื่อว่าละอุปธิเสียได้สมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดละอุปธิได้แล้วสมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้นชื่อว่าละทุกข์เสียได้สมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดละทุกข์ได้แล้วสมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้นชื่อว่าพ้นแล้วจากชาติชรามรณะโสกะปริเทวะทุกขโทมนัสอุปายาสะเรากล่าวว่าสมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้นพ้นแล้วจากทุกข์ได้ภิกขุทั้งหลายอันหนึ่งสมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดเหล่าหนึ่งในอนาคตการจักเห็นอารมณ์อันเป็นที่รักที่ยินดีในโลกนั้นโดยความเป็นของไม่เที่ยงโดยความเป็นทุกข์โดยความเป็นสภาพมิใช่ตัวตนโดยความเป็นโรคโดยความเป็นภัยสมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้นชื่อว่าละตัณหาได้แล้วสมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดละตัณหาได้แล้วสมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้นชื่อว่าละอุปธิเสียได้สมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดละอุปธิได้แล้วสมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้นชื่อว่าละทุกข์เสียได้สมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดละทุกข์ได้แล้วสมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้นชื่อว่าพ้นแล้วจากชาติชรามรณะโสกะปริเทวะทุกขโทมนัสอุปายาสะเรากล่าวว่าสมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้นพ้นแล้วจากทุกข์ได้ภิกขุทั้งหลายอันหนึ่งสมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดเหล่าหนึ่งในปัจจุบันการย่อมเห็นอารมณ์อันเป็นที่รักที่ยินดีในโลกนั้นโดยความเป็นของไม่เที่ยงโดยความเป็นทุกข์โดยความเป็นสภาพมิใช่ตัวตนโดยความเป็นโรคโดยความเป็นภัยสมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้นย่อมละตัณหาได้สมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดย่อมละตัณหาได้สมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้นชื่อว่าย่อมละอุปธิได้สมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดย่อมละอุปธิได้สมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้นชื่อว่าย่อมละทุกข์ได้สมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดย่อมละทุกข์ได้สมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้นชื่อว่าย่อมพ้นจากชาติชรามรณะโสกะปริเทวะทุกขโทมนัสอุปายาสะเรากล่าวว่าสมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้นย่อมพ้นจากทุกข์ได้ดังนี้ภิกขุทั้งหลายเปรียบเหมือนถ้วยน้ำสำริดที่มีเครื่องดื่มใส่อยู่อันถึงพร้อมด้วยสีกลิ่นและรสแต่ว่าเจือด้วยยาพิษทันใดนั้นมีบุรุษเดินฝ่าความร้อนอบอ้าวเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้ามาระหายน้ำคนทั้งหลายจึงได้พูดกับบุรุษผู้นั้นว่าท่านผู้เจริญถ้วยน้ำสำริดที่มีเครื่องดื่มใส่อยู่นี้ถึงพร้อมด้วยสีกลิ่นและรสสำหรับท่านแต่ว่าเจือด้วยยาพิษถ้าท่านประสงค์ก็จงดื่มเถิดเพราะว่าขณะที่ท่านดื่มก็จักซาบซ่านด้วยสีบ้างกลิ่นบ้างรสบ้างแต่ครั้นดื่มเข้าไปแล้วตัวท่านจะถึงความตายหรือถึงทุกข์แทบตายด้วยเพราะการดื่มนั้นภิกขุทั้งหลายลำดับนั้นบุรุษนั้นพึงคิดอย่างนี้ว่าครั้นเราดื่มแล้วเราอาจจะบรรเทาได้ด้วยน้ำเย็นด้วยเนยใสด้วยน้ำข้าวสัตตุเค็มหรือด้วยน้ำชื่อโลนะโสจิรกะแต่เราจะไม่ดื่มเครื่องดื่มนั้นเลยเพราะไม่เป็นประโยชน์มีแต่ทุกข์แก่เราช้านานเขาพิจารณาดูถ้วยน้ำสำริดนั้นแล้ว
ไม่พึงดื่มเขาทิ้งเสียเขาก็ไม่เข้าถึงความตายหรือความทุกข์แทบตายด้วยเพราะการดื่มน้ำนั้นฉันนั้นก็เหมือนกันวิธีแก้ความง่วงโมคคัลลานะเธอง่วงหรือโมคคัลลานะเธอง่วงหรืออย่างนั้นพระเจ้าข้าโมคคัลลานะเพราะเห็นนั้นแหละเมื่อเธอมีสัญญาอย่างไรอยู่ความง่วงนั้นย่อมครอบงำเธอได้เธอพึงทำไว้ในใจซึ่งสัญญานั้นให้มากข้อนี้จะเป็นเหตุให้เธอละความง่วงนั้นได้ถ้าเธอยังละไม่ได้แต่นั้นเธอพึงตรึกตรองพิจารณาถึงธรรมตามที่ตนได้สดับแล้วได้เรียนมาแล้วด้วยใจข้อนี้จะเป็นเหตุให้เธอละความง่วงนั้นได้ถ้าเธอยังละไม่ได้แต่นั้นเธอพึงสาธยายธรรมตามที่ตนได้สดับมาแล้วได้เรียนมาแล้วโดยพิสดารข้อนี้จะเป็นเหตุให้เธอละความง่วงนั้นได้ถ้ายังละไม่ได้แต่นั้นเธอพึงย้อนช่องหูทั้งสองข้างเอามือลูบตัวข้อนี้จะเป็นเหตุให้เธอละความง่วงนั้นได้ถ้ายังละไม่ได้แต่นั้นเธอพึงลุกขึ้นยืนเอาน้ำล้างตาเหลียวดูทิศทั้งหลายแหงนดูดาวนักษัตริย์ข้อนี้จะเป็นเหตุให้เธอละความง่วงนั้นได้ถ้ายังละไม่ได้แต่นั้นเธอพึงทำในใจถึงอาโลกสัญญาอธิฐานะทิวาสัญญาว่ากลางคืนฉันใดกลางวันก็ฉันนั้นกลางวันฉันใดกลางคืนก็ฉันนั้นเธอมีใจอันสงัดปราศจากเครื่องรัดรึงอบรมจิตให้มีความสว่างอยู่ข้อนี้จะเป็นเหตุให้เธอละความง่วงนั้นได้ถ้ายังละไม่ได้แต่นั้นเธอพึงอธิษฐานจงกรมกำหนดหมายเดินกลับไปกลับมาสำรวมอินทรีย์มีใจไม่คิดไปในภายนอกข้อนี้จะเป็นเหตุให้เธอละความง่วงนั้นได้ถ้ายังละไม่ได้แต่นั้นเธอพึงสำเร็จสีหสายยาคือนอนตะแคงเบื้องขวาซ้อนเท้าเหลื่อมเท้ามีสติสัมปชัญญะทำความหมายในอันจะลุกขึ้นพอตื่นแล้วพึงรีบลุกขึ้นด้วยตั้งใจว่าเราจักไม่ประกอบความสุขในการนอนความสุขในการเอนข้างความสุขในการเคลิ้มหลับโมคคัลลานะเธอพึงศึกษาอย่างนี้แลเครื่องกั้นจิตจากกามคุณในอดีตภิกขุทั้งหลายครั้งก่อนแต่การตรัสรู้เมื่อเรายังไม่ได้ตรัสรู้ยังเป็นโพธิสัตว์อยู่มีความรู้สึกเกิดขึ้นว่ากามคุณห้าที่เป็นอดีตที่เราเคยสัมผัสมาแล้วแต่ก่อนได้ดับไปแล้วเพราะความแปรปรวนก็จริงแต่โดยมากจิตของเราเมื่อจะแล่นก็แล่นไปสู่กามคุณเป็นอดีตนั้นน้อยนักที่จะแล่นไปสู่กามคุณในปัจจุบันหรืออนาคตดังนี้ภิกขุทั้งหลายความตกลงใจได้เกิดขึ้นแก่เราสืบไปว่าความไม่ประมาทและสติเป็นสิ่งซึ่งเราผู้หวังประโยชน์แก่ตนเองพึงกระทำให้เป็นเครื่องป้องกันจิตในเพราะกามคุณห้าอันเป็นอดีตที่เราเคยสัมผัสมาและดับไปแล้วเพราะความแปรปรวนนั้นภิกขุทั้งหลายเพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้แม้จิตของพวกเธอทั้งหลายเมื่อจะแล่นก็คงแล่นไปในกามคุณห้าอันเป็นอดีตที่พวกเธอเคยสัมผัสมาและดับไปแล้วเพราะความแปรปรวนโดยมากน้อยนักที่จะแล่นไปสู่กามคุณในปัจจุบันหรืออนาคตภิกขุทั้งหลายเพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ความไม่ประมาทและสติจึงเป็นสิ่งที่พวกเธอผู้หวังประโยชน์แก่ตนเองพึงกระทำให้เป็นเครื่องป้องกันจิตในเพราะเหตุกามคุณห้าอันเป็นอดีตที่พวกเธอเคยสัมผัสมาและดับไปแล้วเพราะความแปรปรวนนั้นวิธีกำจัดอกุศลวิตก5ประการภิกขุทั้งหลายภิกขุผู้หมั่นประกอบอธิจิตควรมนสิการถึงนิมิต5ประการตามเวลาอันสมควรนิมิต5ประการเป็นอย่างไรภิกขุทั้งหลายเมื่อภิกขุในธรรมวินัยนี้อาศัยนิมิตใดแล้วมนสิการนิมิตใดอยู่วิตกทั้งหลายอันเป็นบาปอกุศลประกอบด้วยฉันทะบ้างโทสะบ้างโมหะบ้างย่อมเกิดขึ้น
ภิกขุทั้งหลายภิกขุนั้นควรมนสิการนิมิตอื่นจากนิมิตนั้นอันประกอบด้วยกุศลเมื่อเธอมนสิการนิมิตอื่นจากนิมิตนั้นอันประกอบด้วยกุศลอยู่วิตกอันเป็นบาปอกุศลประกอบด้วยฉันทะบ้างโทสะบ้างโมหะบ้างอันเธอย่อมละเสียได้ย่อมถึงความตั้งอยู่ไม่ได้เพราะละวิตกอันเป็นบาปอกุศลเหล่านั้นได้จิตย่อมตั้งอยู่ด้วยดีสงบเป็นธรรมเอกผุดขึ้นตั้งมั่นในภายในนั้นภิกขุทั้งหลายเปรียบเหมือนช่างไม้หรือลูกมือของช่างไม้ผู้ฉลาดใช้ลิ่มอันเล็กตอกโยกถอนลิ่มอันใหญ่ออกแม้ฉันใดภิกขุทั้งหลายภิกขุก็ฉันนั้นเหมือนกันเมื่ออาศัยนิมิตใดแล้วมนสิการนิมิตใดอยู่วิตกทั้งหลายอันเป็นบาปอกุศลประกอบด้วยฉันทะบ้างโทสะบ้างโมหะบ้างย่อมเกิดขึ้นภิกขุทั้งหลายภิกขุนั้นควรมนสิการนิมิตอื่นจากนิมิตนั้นอันประกอบด้วยกุศลเมื่อเธอมนสิการนิมิตอื่นจากนิมิตนั้นอันประกอบด้วยกุศลอยู่วิตกอันเป็นบาปอกุศลประกอบด้วยฉันทะบ้างโทสะบ้างโมหะบ้างอันเธอย่อมละเสียได้ย่อมถึงความตั้งอยู่ไม่ได้เพราะละวิตกอันเป็นบาปอกุศลเหล่านั้นได้จิตย่อมตั้งอยู่ด้วยดีสงบเป็นธรรมเอกผุดขึ้นตั้งมั่นในภายในนั้นภิกขุทั้งหลายหากว่าเมื่อภิกขุนั้นมนสิการนิมิตอื่นจากนิมิตนั้นอันประกอบด้วยกุศลอยู่วิตกอันเป็นบาปอกุศลประกอบด้วยฉันทะบ้างโทสะบ้างโมหะบ้างยังเกิดขึ้นเรื่อยๆทีเดียวภิกขุทั้งหลายภิกขุนั้นควรพิจารณาโทษของวิตกเหล่านั้นว่าวิตกเหล่านี้ล้วนแต่เป็นอกุศลแม้อย่างนี้วิตกเหล่านี้ล้วนแต่เป็นโทษแม้อย่างนี้วิตกเหล่านี้ล้วนแต่มีทุกข์เป็นวิบากแม้อย่างนี้ดังนี้เมื่อเธอพิจารณาโทษของวิตกเหล่านั้นอยู่วิตกอันเป็นบาปอกุศลประกอบด้วยฉันทะบ้างโทสะบ้างโมหะบ้างอันเธอย่อมละเสียได้ย่อมถึงความตั้งอยู่ไม่ได้เพราะละวิตกอันเป็นบาปอกุศลเหล่านั้นได้จิตย่อมตั้งอยู่ด้วยดีสงบเป็นธรรมเอกผุดขึ้นตั้งมั่นในภายในนั้นภิกขุทั้งหลายเปรียบเหมือนหญิงสาวหรือชายหนุ่มที่ชอบแต่งตัวรู้สึกอึดอัดระอาเกลียดชังต่อซากงูซากสุนัขหรือซากมนุษย์ซึ่งผูกติดอยู่ที่คอแม้ฉันใดภิกขุทั้งหลายภิกขุก็ฉันนั้นเหมือนกันหากเมื่อเธอมนสิการนิมิตอื่นจากนิมิตนั้นอันประกอบด้วยกุศลอยู่วิตกอันเป็นบาปอกุศลประกอบด้วยฉันทะบ้างโทสะบ้างโมหะบ้างยังเกิดขึ้นเรื่อยๆทีเดียวภิกขุทั้งหลายภิกขุนั้นควรพิจารณาโทษของวิตกเหล่านั้นว่าวิตกเหล่านี้ล้วนแต่เป็นอกุศลแม้อย่างนี้วิตกเหล่านี้ล้วนแต่เป็นโทษแม้อย่างนี้วิตกเหล่านี้ล้วนแต่มีทุกข์เป็นวิบากแม้อย่างนี้ดังนี้เมื่อเธอพิจารณาโทษของวิตกเหล่านั้นอยู่วิตกอันเป็นบาปอกุศลประกอบด้วยฉันทะบ้างโทสะบ้างโมหะบ้างอันเธอย่อมละเสียได้ย่อมถึงความตั้งอยู่ไม่ได้เพราะละวิตกอันเป็นบาปอกุศลเหล่านั้นได้จิตย่อมตั้งอยู่ด้วยดีสงบเป็นธรรมเอกผุดขึ้นตั้งมั่นในภายในนั้นภิกขุทั้งหลายหากว่าเมื่อภิกขุนั้นพิจารณาโทษของวิตกเหล่านั้นอยู่วิตกอันเป็นบาปอกุศลประกอบด้วยฉันทะบ้างโทสะบ้างโมหะบ้างยังเกิดขึ้นเรื่อยๆภิกขุทั้งหลายภิกขุนั้นพึงถึงความไม่นึกไม่ใส่ใจวิตกเหล่านั้นเมื่อเธอถึงความไม่นึกไม่ใส่ใจวิตกเหล่านั้นอยู่วิตกอันเป็นบาปอกุศลประกอบด้วยฉันทะบ้างโทสะบ้างโมหะบ้างอันเธอย่อมละเสียได้ย่อมถึงความตั้งอยู่ไม่ได้เพราะละวิตกอันเป็นบาปอกุศลเหล่านั้นได้จิตย่อมตั้งอยู่ด้วยดีสงบเป็นธรรมเอกผุดขึ้นตั้งมั่นในภายในนั้นภิกขุทั้งหลายเปรียบเหมือนบุรุษผู้มีจักษุ
ไม่ต้องการจะเห็นรูปที่ผ่านมาเขาพึงหลับตาเสียหรือเหลียวไปทางอื่นเสียแม้ฉันใดภิกขุทั้งหลายภิกขุก็ฉันนั้นเหมือนกันหากเมื่อเธอพิจารณาโทษของวิตกเหล่านั้นอยู่วิตกอันเป็นบาปอกุศลประกอบด้วยฉันทะบ้างโทสะบ้างโมหะบ้างอันเธอย่อมละเสียได้ย่อมถึงความตั้งอยู่ไม่ได้เพราะละวิตกอันเป็นบาปอกุศลเหล่านั้นได้จิตย่อมตั้งอยู่ด้วยดีสงบเป็นธรรมเอกผุดขึ้นตั้งมั่นในภายในนั้นภิกขุทั้งหลายหากว่าเมื่อภิกขุนั้นถึงความไม่นึกไม่ใส่ใจวิตกเหล่านั้นอยู่วิตกอันเป็นบาปอกุศลประกอบด้วยฉันทะบ้างโทสะบ้างโมหะบ้างยังเกิดขึ้นเรื่อยๆภิกขุทั้งหลายภิกขุนั้นควรมนสิการสันฐานแห่งวิตกสังขารของวิตกเหล่านั้นเมื่อเธอมนสิการสันฐานแห่งวิตกสังขารของวิตกเหล่านั้นอยู่วิตกอันเป็นบาปอกุศลประกอบด้วยฉันทะบ้างโทสะบ้างโมหะบ้างอันเธอย่อมละเสียได้ย่อมถึงความตั้งอยู่ไม่ได้เพราะละวิตกอันเป็นบาปอกุศลเหล่านั้นได้จิตย่อมตั้งอยู่ด้วยดีสงบเป็นธรรมเอกผุดขึ้นตั้งมั่นในภายในนั้นภิกขุทั้งหลายเปรียบเหมือนบุรุษพึงเดินเร็วเขาพึงมีความคิดอย่างนี้ว่าเราจะเดินเร็วทำไมหนอถ้ากระไรเราพึงค่อยๆเดินเขาก็พึงค่อยๆเดินเขาพึงมีความคิดอย่างนี้ว่าเราค่อยๆเดินไปทำไมหนอถ้ากระไรเราควรยืนเขาพึงยืนเขาพึงมีความคิดอย่างนี้อีกว่าเราจะยืนทำไมหนอถ้ากระไรเราควรนั่งเขาพึงนั่งเขาพึงมีความคิดอย่างนี้ว่าเราจะนั่งทำไมหนอถ้ากระไรเราควรนอนเขาพึงลงนอนภิกขุทั้งหลายก็บุรุษคนนั้นเปลี่ยนอิริยาบถหยาบๆเสียพึงสำเร็จอิริยาบถละเอียดแม้ฉันใดภิกขุทั้งหลายภิกขุก็ฉันนั้นเหมือนกันหากว่าเมื่อเธอมนสิการสันฐานแห่งวิตกสังขารของวิตกเหล่านั้นอยู่วิตกอันเป็นบาปอกุศลประกอบด้วยฉันทะบ้างโทสะบ้างโมหะบ้างอันเธอย่อมละเสียได้ย่อมถึงความตั้งอยู่ไม่ได้เพราะละวิตกอันเป็นบาปอกุศลเหล่านั้นได้จิตย่อมตั้งอยู่ด้วยดีสงบเป็นธรรมเอกผุดขึ้นตั้งมั่นในภายในนั้นภิกขุทั้งหลายหากว่าเมื่อภิกขุนั้นมนสิการถึงสันฐานแห่งวิตกสังขารของวิตกแม้เหล่านั้นอยู่วิตกอันเป็นบาปอกุศลประกอบด้วยฉันทะบ้างโทสะบ้างโมหะบ้างยังเกิดขึ้นเรื่อยๆภิกขุนั้นพึงกัดฟันด้วยฟันดุลเพดานด้วยลิ้นข่มบีบคั้นบังคับจิตด้วยจิตเมื่อเธอกัดฟันด้วยฟันดุลเพดานด้วยลิ้นข่มบีบคั้นบังคับจิตด้วยจิตอยู่วิตกอันเป็นบาปอกุศลประกอบด้วยฉันทะบ้างโทสะบ้างโมหะบ้างอันเธอย่อมละเสียได้ย่อมถึงความตั้งอยู่ไม่ได้เพราะละวิตกอันเป็นบาปอกุศลเหล่านั้นได้จิตย่อมตั้งอยู่ด้วยดีสงบเป็นธรรมเอกผุดขึ้นตั้งมั่นในภายในนั้นภิกขุทั้งหลายเปรียบเหมือนบุรุษผู้มีกำลังมากจับบุรุษผู้มีกำลังน้อยกว่าไว้ได้แล้วบีบกดเค้นที่ศีรษะคอหรือก้านคอไว้ให้แน่นแม้ฉันใดภิกขุก็ฉันนั้นเหมือนกันหากเมื่อเธอมนสิการถึงสันฐานแห่งวิตกสังขารของวิตกเหล่านั้นอยู่วิตกอันเป็นบาปอกุศลประกอบด้วยฉันทะบ้างโทสะบ้างโมหะบ้างยังเกิดขึ้นเรื่อยๆภิกขุนั้นพึงกัดฟันด้วยฟันดุลเพดานด้วยลิ้นข่มบีบคั้นบังคับจิตด้วยจิตเมื่อเธอกัดฟันด้วยฟันดุลเพดานด้วยลิ้นข่มบีบคั้นบังคับจิตด้วยจิตอยู่วิตกอันเป็นบาปอกุศลประกอบด้วยฉันทะบ้างโทสะบ้างโมหะบ้างอันเธอย่อมละเสียได้ย่อมถึงความตั้งอยู่ไม่ได้เพราะละวิตกอันเป็นบาปอกุศลเหล่านั้นได้จิตย่อมตั้งอยู่ด้วยดีสงบเป็นธรรมเอกผุดขึ้นตั้งมั่นในภายในนั้นภิกขุทั้งหลายภิกขุนี้เรากล่าวว่าเป็นผู้ชำนาญในทางเดินของวิตกเธ
อจักจำนงวิตกใดก็จักตรึกวิตกนั้นได้จักไม่จำนงวิตกใดก็จักไม่ตรึกวิตกนั้นได้เธอนั้นตัดตัณหาได้แล้วคลี่คลายสังโยชน์ได้แล้วทำที่สุดแห่งทุกข์ได้แล้วเพราะละมานะได้โดยชอบ